Word family คือกลุ่มของคำที่มีลักษณะคำที่เหมือนกันซึ่งอาจจะมีอักษรหรือเสียงที่คล้ายกันโดยเราสามารถออกเสียงหรือจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นจากกลุ่มคำภาษาอังกฤษนั้นๆได้ค่ะวิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน blip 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 ปัญหาที่เกิดขึ้นชั่วคราวก่อนจะดีขึ้น chip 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 การสลักการถาก dip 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 จุ่ม drip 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 หยด flip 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 พลิก grip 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 การยึดก่อการฉวย hip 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 สะโพก lip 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 ริมฝีปาก nip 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 ขวาเด็ด quip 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 คำตลบตะแลง rip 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 ฉีก ship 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 เรือ sip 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 จิบ skip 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 ข้าม slip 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 ลื่น snip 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 เศษเล็ก strip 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 ๆ ถอดปลอก tip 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 เคล็ดลับ trip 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 การเดินทาง whip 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 แซ่ zip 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 สิบ ลองฟังคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ blip chip dip drip flip grip hip lip nip quip rip ship sip skip slip snip strip tip trip whip zip ถ้าอยากเก่งคำศัพท์อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะท่องทุกวันเก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน